เราไปติดตามสถานการณ์กันดีกว่านะคะล่าสุดค่ะพายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะบ้านเรือนเสียหายกว่า 1,900 หลังคาเรือนค่ะสถานการณ์พายุฤดูร้อนนะคะในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะในช่วงต้นปี 2569 สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างหลังจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะสรุปข้อมูลระหว่างวันที่ 10กุมภาพันธ์นะคะต่อเนื่องจนถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2569 ค่ะพบว่าเกิดเหตุการณ์วัตภัยในพื้นที่ 10 อำเภอครอบคลุม 75 ตำบล 327 หมู่บ้านส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า 1,908 หลังพื้นที่ทางการเกษตรก็เสียหายเช่นเดียวกันนะคะ 385 ไร่รวมถึงโรงเรียนยุ้งฉางคอกสัตว์แล้วก็สาธารณสถานหลายแห่งขณะเดียวกันค่ะมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจำนวน1 รายนะคะโดยเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็ได้ลงพื้นที่สำรวจและให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 2-3 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะหลายอำเภอยังคงได้รับผลกระทบเพิ่มเติมโดยเฉพาะอำเภอหนองไผ่ค่ะเกิดพายุลมแรงพัดถล่ม3 ตำบล 8 หมู่บ้านเสียหาย 28 ครัวเรือนนะคะขณะที่อำเภอหล่มเก่าเกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงช่วงกลางดึกค่ะทำให้บ้านเรือนและยุ้งข้าวได้รับความเสียหายแม้ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะทางด้านจังหวัดได้มีการสั่งการทุกอำเภอเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดพร้อมเตรียมกำลังคนเครื่องมือและแจ้งเตือนประชาชนให้รับมือกับพายุฤดูร้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดช่วงนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนค่ะก็ขอความร่วมมือนะคะพี่น้องประชาชนทุกคนเลยนะคะช่วงนี้เนี่ยอาจจะเกิดในเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนกันด้วยนะคะก็